คุณยายซึ่งมีเซนส์เกี่ยวกับวิญญาณนะคะเดี๋ยวเราจะสอบถามคุณยายว่าคุณยายรู้สึกไหมคะว่าวิญญาณผีเรือล่มยังอยู่ทั้ง5สัมผัสได้ไหมคะได้ค่ะมองเห็นไหมคะคุณยายมองเห็นเขาอยู่แถวไหนคะอยู่แถวเรือมีเห็นวิญญาณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ เห็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายท่าน5 ท่านคุณยายพอชี้ได้ไหมว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ตรงไหนชี้ไม่ได้คือห้ามบอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขามีความรู้สึกว่าในวิญญาณผีเรือล่มนี้เขารู้สึกยังไงเหนื่อยล้าหรือว่าอิ่มบุญคุณยายพอจะดูออกไหมคะอิ่มบุญค่ะตอนนี้คือเขาอิ่มบุญค่ะคุณยายสามารถสื่อได้ไหมว่าตอนนี้เขาจะไปเกิดหรือยังหรือว่ายังต้องรอสะสมบุญอะไรอย่างนี้กำลังสะสมบุญอยู่ก็คือยังไม่ได้ไปเกิดตอนนี้ก็คือต้องสะสมบุญก่อนค่ะแล้วคุณยายมาตรงนี้คุณยายสื่อได้ไหมว่าผีเรือล่มอยู่แถวนี้ไหมวิญญาณเขายังอยู่ไหมอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะช่วงไหนเคยกับทุกคนนั่นแหละเคยนั้นก็เคยเห็นบ้างเคยเห็นบ้างเห็นส่วนใหญ่เห็นผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงแหละส่วนใหญ่เห็นวิญญาณผู้หญิงก็คือวิญญาณที่ผู้เสียชีวิตทั้ง5ไหมหรือว่าวิญญาณอื่นเห็นคนเดียวเห็นผู้หญิงคนเดียวลอยน้ำเดียวเห็นแต่หัวน่ะเห็นแต่หัวลอยน้ำมาใครเป็นคนเห็นคะชาวบ้านไอ้นี่ลูกเคยของกันลูกเคยผมก็เห็นวิ่งพายเรือวิ่งหนีอ๋อก็คือไปหาปลาอะไรอย่างนี้ส่งหนูตามปลาตามเขื่อนส่งแล้วเห็นหัวลอยมาในน้ำเมื่อคนเดินไม่มีร่างมีแต่หัวเดินมาในน้ำเหรอคะมันพ้นจากน้ำขนาดนี้มันว่าอ๋อฝั่งตามฝั่งเห็นแต่หัวลอยขึ้นมาเมื่อคนเดินแล้วก็มันไม่จมน้ำมันเดินได้เดินบนน้ำนี้นะคะก็เป็นภาพถ่ายติดวิญญาณนะคะเมื่อวันที่24เวลา 14 นาฬิกาเวลา 14 นาฬิกาที่ผมถ่ายผมจำไว้ตั้งแต่เรือขึ้นมาผมก็มาประจำก็ไม่เคยมีภาพขึ้นมาแบบนี้แต่นะเมื่อวานก่อนนั้นผมได้เจอภาพเป็นเรื่องจริงปกติคุณลุงนี่มาที่นี่มาตลอดทุกวันเลยมาทุกวันเสียชีวิตเนี่ยหลังจากวันนั้นอ่ะมีเรื่องราวความคิดอะไรไหมครับก็หลังจากที่เห็นภาพตัวนี้แล้วก็ผมก็ไปบอกพี่น้องอยู่ข้างหลังข้างหน้าก็ติดของหลวงพ่อแล้วก็เห็นพี่น้องเยอะของการให้มาดูว่าพี่น้องมาพากันมาดูภาพตัวนี้นี่เพราะว่าจริงๆแล้วผมดูแล้วก็เหมือนภาพตัวจริงเหมือนภาพคนจริงทีนี้ก็มีน้องคนหนึ่งเขามาขอถ่ายภาพจากโทรทัศน์ของผมที่ถ่ายโทรศัพท์ของผมที่ถ่ายได้เขาก็ไปที่บ้านให้ผัวเขาดูแฟนเขาดูก็ดูแล้วผัวเขาก็ถ่ายต่ออีกขออธิษฐานว่าถ้าพี่ลานคนนี้ขึ้นมาจริงแล้วก็ปรากฏภาพมาจริงก็ขอให้โชคเขาในคืนนี้แต่ถ้าเรามาดูจริงๆแล้วก็เห็นแค่ครั้งเดียวต่อมาก็เราไม่ได้เห็นนะผมไปสวดอภิธรรมในงานศพนะแล้วก็สวดเสร็จผมกลับมาบ้านติดป่าช้าติดอัญญาบ้านเล็กๆแล้วก็แฟนเขาถ่ายรูปจากรองนายกเมื่อกี้แหละสวนนะได้กล้องที่ว่าติดวิญญาณแล้วก็แฟนให้ผมดูผมกลับมาจากสวดอภิธรรมนะจริงผมก็เลยหยิบกล้องผมมาถ่ายต่อนะถ่าย1 ครั้งแล้วก็แฟนถ่ายอีก2 ครั้งแล้วก็ขอเลขเขานะพี่เรียนเขาชื่อพี่เรียนนะคนที่ตายขอเลขลูกหลานน้อยถ้าถูกตรงเนี่ยจะทำบุญจะช่วยทำบุญกุศลให้อย่างนี้นะแล้วก็คุยกันกับแฟนประมาณ3 ทุ่มครึ่งเข้านอนแฟนหลับก่อนเพราะว่าเขาเหนื่อยเขาทำงานในนี้นะเขาหลับก่อนงงเลยผมไม่หลับผมกินกาแฟมาจากงานศพด้วยแล้วอยู่ปุ๊บมีคนก้าวขึ้นบันไดจึ๊บหนักเลยนะบ้านยุบครับแล้วก็จึ๊บแล้วก็ไปนั่งเต้นเลยสังสีมันดังงิกบ้านมันจะล้มอ่ะผมก็เลย
คิดเลยว่าสงสัยขอเบอร์เมื่อกี้เลยคนที่เสียนะ จ้ะ แล้วก็ปลุกแฟนพี่มาหาผมบ่าแฟนผมก็อยู่อย่างนั้นเลยกลัวด้วยนะ จ้ะ แต่ประตูผมไม่กล้าเปิด แฟนไม่รู้เรื่อง แฟนไม่รู้ เรารู้คนเดียวเลยเหตุ ครั กา บ รณ์นี้ แต่ปลุกแฟนก็ได้แต่ยินแต่เสียงหลับง่วงนอนแล้วก็รับอีกอ่ะผมก็อยู่คนเดียวน านไหมคะนานไหม ประมาณน่าจะ10 นาทีอะได้ 10 นาที ค ก็ รับ คือได้ยินเสียงคนขึ้นมาบนบ้านเนาะ ครับแล้วก็ เสี นั่ ย ง งดังแล้วก็นั่งบนแคร่ แล้วก็เต้น แล้วก็เต้น ครับ บ นแคร่ เต้น บ้านเราสั่นเลยอย่างนี้ ครับ นะ สั่งซีมันดังเลยได้ยินเลยนะเพราะว่ามัน แรงไหม กระแทกตรง แรงไหม อันนี้ผมน่ะนี่กระแทกสันหลังอ่ะ อืม กระแทกดังเลย มันดังมัน ครับโยกเยกบ้านอ่ะ ตึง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  จริงๆนะดังจนผมกล่องโทรศัพท์ผมอยู่ข้างนอกผมนะเขาถ้าเอาเข้าผมจะกดปุ๊บเอาตามไอ้ช่องว่างเลยกดไอ้ตอนได้ยินนะ จ้ะ น่าจะเห็นแหละ มืดใช่ไหมคะ มืดเลยครับ ไเห็น ประมาณ แต่ได้ยินเสียงอย่างเดียว ได้ เล ยิ ย นเสียงอย่างเดียวมืดผมไม่กล้าเปิดประตูมาดูกลัวเพราะว่าได้ยินแบ แล้ บ วต นี้ อนนั้นกลัวมากไหมคะ กลัว กลัวมาก ครับ ก็คิดว่าจะเป็นเกี่ยวกับที่เราถ่ายรูปติดวิญญาณไปดูกันเมื่อคืนใช่ไหม ครับแต่ไม่ได้หลับนะ ค่ะ ไม่ได้หลับ ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้นอน ไม่ได้นอน เจเลย นอนหลับแต่แฟน ผมกินกาแฟ ประมาณกี่ทุ่มคะ น่าจะ4 ทุ่ม 4 ทุ่ม ขับเงียบแล้วนะเริ่มเงียบคนแล้ว โอ้โหเฮี้ยนมาก4 ทุ่ม เพราะว่าปกติผมจะนอน5 ทุ่มอ่ะผมจะนอน5 ทุ่ม แล้วฝันอะไรไหมคะ พอได้เขาทำผมเสร็จนะ จ้ะ ให้ผมได้ยินเสร็จแล้วก็ผมก็ประมาณสัก40ผมก็หลับเป็นผู้หญิงสะพายรถเตรี้ย จ้ะ สะพายรถเตรี้เขากระดานเล็กๆประมาณนี้แหละสี่เหลี่ยมเขามีรถเตรี้6 ใบอย่างนี้นะ จ้ะ แกเดินมาจากนู่นแหละต่างป่าช้าเดินมาแต่ตัวดำแล้วก็เห็นแต่ข้างหนึ่งอะนานะ จ้ะ เห็นหน้าตรงนี้ข้างหนึ่งแกเอียงมาปูเขาว่าเขาพูดคาเบนนะ จ้ะ นี่หนูมาขายลอตเตอรี่ผมมองเห็นเห็น602ผมจะเอาเลขนี่แหละผมมามันมี6 ใบทั้งหมด จ้ะ แต่เห็นใบเดียวที่ผมจ้องแต่ไอ้602ผมก็เย็บมาเงิน80 บาทจ่ายให้เขา40 บาท อืม แล้วเขาก็กลับ ทำไมถึงจ่าย40แล้ว จิตตาเลยนะ อืม ภาพจิตตาเลยตื่นมาเขียนเลยบอกกัน ทำไมจ่ายเขา40อ่ะ ก็เขาขาย40 อ๋อเขาขาย40สมัยก่อนไงเขาขาย40 บาทนะ 10 บาท ไม่ใช่80เหมือนทุกวันนี้ได้ น่าจะ หน้าตาเขารูปร่างเขาเป็นยังไงคะ ประมาณสูงน่าจะ160บาท ผมสั้นผมยาว ผมยาว ผมยาว ถึงนี่ แก่หรือยัง แก่ อายุประมาณ อายุประมาณน่าจะ38 39อ่ะ แต่ว่าตัวดำ ตัวด ก็คือได้เลขเด็ดเรียบร้อยแล้ว ำครับไม่รู้ถูกไม่ถูก เนี่ยเห็นป่ะ จ้านี่ วงไว้เนี่ย จ้าใช่ เป็นหน้าผู้ชายแล้วตรงนี้เป็นเด็กนะเนี่ยอย่างนี้เป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่แบบผมไม่ค่อยมีเป็นเหมือนกุมารเนี่ย นี่ผู้ชายจริงๆเหรอพี่ ก็บอกแล้วว่าเป็นผู้ชายเนี่ยผู้ชายเนี่ยที่วงเอาไว้อะ แล้วตรงเนี้ยเราจะเห็นเป็น26วันนั้นที่เราเห็นน่ะเห็นเป็น นี่ 26 ส่งให้เขาดู แล้วเนี่ยเขาส่งมาให้ เป็นคนถ่าย ดูแล้วเราก็ไปส่งให้คนขับรถว่าแกเห็น26ไหม เหนื่อยครับอุ้มเอาผู้หญิงช่วยอุ้มเหนื่อยครับเหนื่อยมากเลยอันนั้นเก้าอี้เอาเก้าอี้ก่อนเอาเก้าอี้ให้ก่อนเร็วเอาเก้าอี้ก่อนครับนั่งก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับใบเก็บเสร็จครับเอาน้ำมาให้กินด้วยนี่น้ำจากตื้อเลี้ยงมุกจากตื้อนี่จากใบเลี้ยงมุก ค่ะ ก็คือน้องมาจากจังหวัดไหนคะ ศรีสะเกษค่ะ ศรีสะเกษนะคะ อายุเท่าไหร่คะขอชื่อแล้วก็อายุ ชื่อนางสาวชุติมันมุสบาค่ะ อายุ 33 ปี วันนี้มาทำอะไรคะ วันนี้ว่าจะมาขอห พี่ วย กลับกันเด้อดึกแล้ว ขอตัวแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณค่ะ ท่านพลพันธ์ครับ ขอบคุณ ขอ ใน ให้ ไลน์ ครับผมกลับ วันนี้ก็คือตั้งใจมาที่นี่ใช่ไหมคะ ตั้งใจมา ครับ ค่ะ เดี๋ยวติดตาม ตั้ง นะ ใจ ครับ มา เหมือนเขาอยากให้มา เหมือนเขาเรียกให้มาประมาณนี้ ค่ะ
แล้วพอเข้าหนูรู้สึกไหมตอนเมื่อกี้ว่าเขาเข้า ถามว่ารู้สึกไหม ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกเลย ไม่รู้สึกเลยว่าเขาเข้า แล้วตอนนี้รู้สึกว่าหลังจากที่เขาออกแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง สบายตัว สบายตัว เหนื่อยไหมหลังจากเขาอ เห อก นื่อยมาก เขาพยายามจะเข้า มีอยู่5 คน เขาพยายามจะเข้า ทั้ง5น่ะมันเข้าไม่ได้ เขาไม่ได้ก็คือเข้าแค่คนเดียว เขาให้ผู้หญิง1 คนมาสื่อ มาซื้อ เป็นคนที่แก่ที่สุด คนที่แก่ที่สุด ก็คือหนูเห็นทั้ง5 ดวงวิญญาณ ใช่ค่ะ เขามาอยู่ตรงนี้ เขาพยายามจะเข้า ที่วันนั้นที่วันพระเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ผู้หญิงเข้าเนี่ยอาตมาไม่เชื่อเลย ว่าเมียของน้องชายอาตมาจะเข้าอาตมาไม่เชื่อหรอกแต่ขออย่างเดียวให้ญาติโยมอย่าไปหลงไหลกับมันอะไรเรื่องสิ่งนี้นะโยมขอให้อยู่แบบทำมาหากินดีกว่าอย่าไปงมงายกับมันถ้าใครรูปได้ก็เอาไปงั้นอาตมาเชื่อขอให้เชื่อในดวงของใครของมันน่ะแต่เมียน้องชายอาตมามาหาเขาฝันว่าให้ตังค์27 บาทซื้อยาดูแค่นั้นแหละอาตมาก็ถือมาเปิดน้ำให้น้องเมียนั่นแหละจุดนี้ ให้ตังค์27 บาทเหรอ 27 บาทเอาให้ตังค์นี่ฝันความฝันนะโยม สวัสดีค่ะแอดมินหญิงนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นวันที่31 พฤษภาคมนะคะคืนนี้ทีมงานสุรินทร์นิวและแอดมินนะคะจะไปเกาะติดสถานการณ์ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะต้องคอยติดตามกันนะคะคืนนี้เที่ยงคืนค่ะและแอดมินได้ทำข่าวเกี่ยวกับผีเรือล่มความเฮี้ยนให้โชคที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองนะคะทำข่าวมา5 งวดและงวดนี้เป็นงวดที่6นะคะแอดมินไม่ขอฟันธงเกี่ยวกับตัวเลขนะคะเพราะว่าที่ผ่านมา5 งวดเลขจะนิ่งเห็นตัวใดก็จะเห็นตัวนั้นเหมือนกันค่ะแต่รอบนี้นะคะก็มีเรือมาแล้ว2 ลำนะคะซึ่งเป็นเรือล่มเมื่อ20 ปีที่ผ่านมาแต่ตัวเลขนะคะไม่มีใครมองเห็นเหมือนกันเลยค่ะตั้งแต่แอดมินลงพื้นที่หลายๆวันนะคะก็ไปดูตัวเลขซึ่งตัวเลขรอบนี้ไม่นิ่งและไม่เหมือนกันต่างคนต่างเห็นนะคะก็อยู่ที่โชคที่ดวงวาสนานะคะแอดมินก็ได้นำภาพและคลิปนะคะต่างๆที่ผีหลอกบ้างฝันบ้างก็นำมาไว้ให้ในคลิปเรียบร้อยค่ะขอบคุณที่ติดตามแอดมินนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ